เลยค่ะวันนี้ก็จะมีกิจกรรมอยู่ค่ายพักแรมของลูกเสือและยุวกชาตินะคะที่โรงเรียน2 วันเดี๋ยวไปดูกิจกรรมวันแรกกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างไปรอบสูง